At the restaurant, dialogue with pronunciation and tones. Entering the restaurant and asking about the number of people. Hello. How many people? สวัสดีค่ะมากี่คนคะสวัสดีค่ะมากี่คนคะ Hello. How many people? สวัสดีค่ะมากี่คนคะ One person. คนเดียวครับคนเดียวครับ One person. คนเดียวครับ Eating in or taking away. For here or to go. ทานที่ร้านหรือใส่กลับบ้านคะทานที่ร้านหรือใส่กลับบ้านคะ For here or to go. ทานที่ร้านหรือใส่กลับบ้านคะ I'll eat here. ทานที่ร้านครับทานที่ร้านครับ I'll eat here. ทานที่ร้านครับ To go, please. ใส่กลับบ้านครับใส่กลับบ้านครับ To go, please. ใส่กลับบ้านครับ Ordering food. May I take your order? รับอะไรดีคะรับอะไรดีคะ May I take your order? รับอะไรดีคะ Pad Thai, please. ผัดไทย1 จานครับผัดไทย1 จานครับ Pad Thai, please. ผัดไทย1 จานครับ One fried rice, please. ข้าวผัด1 จานครับข้าวผัด1 จานครับ One fried rice, please. ข้าวผัด1 จานครับ Papaya salad, please. ส้มตำครับส้มตำครับ Papaya salad, please. ส้มตำครับ Spicy shrimp soup, please. ต้มยำกุ้งครับต้มยำกุ้งครับ Spicy shrimp soup, please. ต้มยำกุ้งครับ Braised pork leg rice, please. ข้าวขาหมูครับข้าวขาหมูครับ Braised pork leg rice, please. ข้าวขาหมูครับ Adjusting spiciness or preferences. Is spicy okay? เผ็ดได้ไหมคะเผ็ดได้ไหมคะ Is spicy okay? เผ็ดได้ไหมคะ It's okay. ได้ครับได้ครับ It's okay. ได้ครับ A little spicy, please. เผ็ดนิดหน่อยครับเผ็ดนิดหน่อยครับ A little spicy, please. เผ็ดนิดหน่อยครับ Not spicy, please. ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดครับ Not spicy, please. ไม่เผ็ดครับ Finishing the meal. Are you finished? ทานเสร็จแล้วใช่ไหมคะทานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ Are you finished? ทานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ Yes. Please give me the bill. ครับคิดเงินด้วยครับครับคิดเงินด้วยครับ Yes. Please give me the bill. ครับคิดเงินด้วยครับ Another payment expressions. Could I get the bill, please? ขอเช็คบิลหน่อยครับขอเช็คบิลหน่อยครับ Could I get the bill, please? ขอเช็คบิลหน่อยครับ May I have the check? ขอคิดเงินครับขอคิดเงินครับ May I have the check? ขอคิดเงินครับ Check, please. เก็บตังค์หน่อยครับเก็บตังค์หน่อยครับ Check, please. เก็บตังค์หน่อยครับ
Paying and leaving the restaurant. I'll get the bill. เดี๋ยวเอาบิลมาให้ค่ะ เดี๋ยวเอาบิลมาให้ค่ะ I'll get the bill. เดี๋ยวเอาบิลมาให้ค่ะ Cash, please. จ่ายเงินสดครับ จ่ายเงินสดครับ Cash, please. จ่ายเงินสดครับ I'll pay by card. จ่ายบัตรครับ จ่ายบัตรครับ I'll pay by card. จ่ายบัตรครับ How much is it? ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ How much is it? ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ Thank you. Goodbye. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you. Goodbye. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ The food was delicious. Thank you. อร่อยมาก ขอบคุณครับ อร่อยมาก ขอบคุณครับ The food was delicious. Thank you. อร่อยมาก ขอบคุณครับ At the restaurant, dialogue with phonetics and tones.